Power Meter ใช้ยังไงคลิปนี้มีคำตอบสวัสดีครับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับคลิปวิดีโอในซีรีส์ซ้อมปั่นจักรยานยังไงให้เป็นขาแรงสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องวิธีการใช้งาน Power Meter หลายๆคนนะครับอาจจะลังเลไม่กล้าใช้ Power Meter 1ด้วยราคามันสูง2ไม่เข้าใจว่าแล้วเราจะใช้มันยังไงมันมีค่าอะไรต่างๆตั้งมากมายแล้วฉันจะใช้เป็นได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าขั้นแรกในการใช้งานเราต้องทำยังไงโอเคครับขั้นแรกเวลาที่เราได้ power meter มาหรือว่าเราไปซื้อที่ร้านก็ตามแต่ขั้นแรกเราก็จะต้องทำการเชื่อมต่อตัว power meter เข้ากับไมค์ของเราไม่ว่าเราจะใช้ Garmin เราจะใช้ Wahoo หรือว่าไมค์ยี่ห้ออะไรเราก็ต้องเชื่อมต่อกันก่อนเพื่อให้ค่าจากตัว power meter มาแสดงไว้ในไมค์เพื่อให้เราได้ใช้งานต่อไปซึ่งขั้นตอนนี้ส่วนใหญ่ทางร้านเขาก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้หรือไม่คุณก็สามารถทำได้ตามคู่มือตามไมค์ที่คุณใช้ตามpower meter ที่คุณซื้อมานะครับเพราะนั้นต้องศึกษาคู่มือในวิธีการเชื่อมต่ออันนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากโอเคผมจะมากล่าวถึงในรายละเอียดของวิธีการตั้งค่าที่หน้าจอไมค์ของเราให้เราสามารถใช้ตัว power meter ให้ได้อย่างมีความสุขนะครับขั้นแรกก็คือว่าให้เราตั้งค่าตัว power เป็นแบบเฉลี่ย3วินาทีมันจะเขียนว่า power 3s นะครับเพราะว่าถ้าเราไปตั้งค่าที่เป็น power เฉยๆนะครับเวลาเราขี่ไปจะสังเกตว่าค่า power เนี่ยมันจะกระตุกเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงคุณก็จะเครียดเพราะว่าสมมุติบอกว่าโอ้ฉันอยากปั่น150 วัตต์นิ่งๆเลยไม่มีทางเป็นไปได้เพราะเลขมันจะกระตุกตลอดเวลาขึ้นลงตามภูมิประเทศตามเส้นทางที่เราวิ่งไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยากมากที่ว่า power มันจะคงที่แต่ถ้าเราใช้ power เฉลี่ย3วินาทีนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างสบายใจขึ้นนะครับสามารถเห็นค่าที่มันแบบว่าเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะนั้นขั้นตอนแรกในการตั้งค่าที่หน้าจอตั้งค่าเป็นค่าเฉลี่ย3วินาทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นถ้าใครยังมีพื้นที่หน้าจอเหลือตั้งเป็นโซนนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าวิธีการแบ่งโซนการซ้อมมันเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่ใน Garmin หรือว่าใน Wahoo เนี่ยเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์กำหนดมาให้เพราะว่าโซนการซ้อมด้วย power ครับส่วนมันก็มาจากอาจารย์เดียวกันเพราะนั้นเนี่ยค่ามันก็จะเท่ากันแต่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวแบ่งโซนของ power meter เนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคทำให้ดูในมือถือนะครับว่าเราสามารถตั้งค่าโซนของ power ยังไงนะครับคราวนี้ในมือถือเราสมมุติว่าเราใช้ Garmin เราก็จะมีแอปที่ชื่อว่า Garmin Connect ใช่ไหมครับเราก็เข้าไปที่แอป Garmin Connect ของเราเลยนะครับคราวนี้เราก็จะมีรูปของอุปกรณ์ของเราที่เราได้เชื่อมต่อกับแอปนี้ไว้แล้วอย่างของผมเนี่ยเป็น Edge 520เราก็คลิกไปที่อุปกรณ์นะครับแล้วก็คลิกไปที่ User Setting User Setting เสร็จปุ๊บจะเห็นว่ามีคำว่า Configure Power Zone นี่แหละครับคราวนี้เราก็จะเห็นแล้วในหน้าจอนี้เราก็จะสามารถกำหนดค่า FTP สมมุติว่าเรารู้แล้วเราหามาแล้วเราก็กำหนดได้ถ้าเรายังไม่รู้ default ของมันคือ200เราก็ใส่200ไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเราไปหาค่า FTP จริงๆแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราค่อยเอาเลขจริงมาใส่ก็ได้นะครับอย่างของผมตอนนี้ FTP ผมแค่159 วัตต์เพราะว่าอ่อนซ้อมมากนะครับอ่อนซ้อมมากก็เอาเท่านี้อย่างที่บอกครับ FTP ขึ้นได้ลงได้ตั้งให้มันตรงกับสภาวะร่างกายของเราในตอนนั้นจะดีที่สุดเพื่อให้เราซ้อมได้อย่างมีความสุขนะครับ
อันนี้ค่าเนี่ยผมก็ได้มาจากการทดสอบก่อนที่จะกลับมาปั่นฟื้นฟูร่างกายนะครับก็ได้ค่าเท่านี้โอเคคราวนี้เรามาดูนะครับว่าโซนหนึ่งของ power ก็คือ25ถึง55%ของค่า FTP นะครับอันนี้ก็คือค่ามาตรฐานโซน2 55ถึง75%โซน3 75ถึง90ไล่ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นค่ามาตรฐานนะครับถ้าใครค่าไม่ตามนี้ก็ดูจากหน้าจอนี้แล้วก็ตั้งตามนี้พอเราตั้งเสร็จสับปุ๊บเราก็กลับไปนะครับในตัวของแอปเนี่ยเขาก็จะเซฟค่าไว้เลยนะครับว่าเราได้ตั้งค่าไว้แล้วในพวกโซนพวกนี้เวลาครั้งต่อไปครับที่ว่าเราconnect ตัวไมค์ของเรากับตัวแอปมือถือเขาก็จะซิงก์กันเองครับอัปเดตกันเองเรียบร้อยเราก็จะมีค่าตามที่เราตั้งเอาไว้โอเคนะครับคราวนี้เราตั้งค่าหน้าจอเรียบร้อยนะครับเราก็ออกไปปั่นกลับมาปรากฏว่าพอโหลดข้อมูลเข้าในมือถือปุ๊บเปิดดูโอ้โหมีค่าอะไรมากมายเลยนะครับค่าอะไรมากมายเลยที่ขึ้นมาเดี๋ยวจะอธิบายทีละตัวกันเลยนะครับมันก็จะมี average power นะครับ average power ก็คือค่ากำลังเฉลี่ยที่เราออกไปสมมุติเราไปปั่น2 ชั่วโมงนะครับสมมุติว่าเราไปปั่น2 ชั่วโมงก็จะเป็นค่า power เฉลี่ยตลอดระยะเวลา2 ชั่วโมงเราจะปั่นเราจะฟรีขาเราจะลงขึ้นเขาลงห้วยนะครับก็คือค่า power ที่มันเฉลี่ยเวลาเราฟรีขานะครับ power คือ0นะครับเขาก็จะเอามาคิดด้วยนะครับค่าต่อไป max power อันนี้ก็คือเป็นค่ากำลังสูงสุดที่เรากดไปนะครับอย่างเช่นเราสปรินต์หรือว่าเรากดขึ้นเขาก็จะเก็บเอาไว้ว่าวันนี้เราออกแรงสูงสุดเท่าไหร่นะครับ max average power 20 minutes ก็คืออันนี้เนี่ยค่านี้มันจะมีประโยชน์ในตอนที่สมมุติว่าเราไปหาค่า FTP เขาก็จะเอาค่า power เฉลี่ยสูงสุดในระยะเวลา20 นาทีเอามาให้เรารู้นะครับเผื่อว่าเราจะได้หาค่า FTP ง่ายๆก็คือได้ค่าเฉลี่ย20 นาทีมาแล้วก็หักออก 5% ก็จะกลายเป็นค่า FTP ที่เราต้องการนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทดสอบหรือบางครั้งเราไปแข่งเราก็จะอาจจะได้ค่า FTP ใหม่ๆมาก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าสูงนะครับต่อไป normalized power วงเล็บ NP นะครับ normalized power ก็คืออะไรก็คือค่าเฉลี่ยของกำลังในช่วงที่เราออกแรงนะครับค่านี้เนี่ยมันจะสูงกว่าค่า average power ในข้อแรกนะครับจะสูงกว่าเพราะว่าค่านี้หักไอตอนที่เราฟรีขาออกไปไอตอนที่แรงเป็น0เขาหักออกนะครับเพื่อบอกเราว่าที่เราออกแรงจริงๆเนี่ยเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่นะครับต่อไป intensity factor IF นะครับ intensity factor ก็คือค่าพูดง่ายๆค่าตัวคูณความหนักของการซ้อมนะครับก็ค่าของมันคือ 1.00 นี่คือหมายความว่าเราเนี่ยปั่นจักรยานที่กำลังที่ FTP เป็นเวลา1 ชั่วโมงนะครับ IF จะเท่ากับ1นะครับคราวนี้สมมุติว่าค่าบอกว่า IF วันนี้ไปปั่นมา 0.8 ก็แสดงว่าคุณออกแรงในเฉลี่ย1 ชั่วโมงเนี่ยออกแรงเป็น 80% ของค่า FTP นะครับอันนี้ก็จะบอกให้เรารู้ว่าวันนี้เราปั่นหนักปั่นเบานะครับเพราะว่าเขาก็จะอิงกับโซนการซ้อมของเราแล้วก็เอาค่ากำลังเฉลี่ยของเรามาคิดนะครับแล้วก็เอามาเทียบกับค่า FTP ตัวนี้สำคัญตรงที่ว่าทำให้เราสามารถวางแผนการซ้อมว่าวันนี้เราจะซ้อมหนักจะซ้อมเบาเราก็กำหนดที่ค่า IF
สมมุติบอกว่าวันนี้คุณไปปั่น IF 0.5 Recovery อะไรอย่างนี้หรือว่าวันนี้คุณไปปั่นเลยนะ IF 0.8 Tempo อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทำให้เรารู้ว่าเราจะปั่นหนักเบาแค่ไหนนะครับแล้วก็คนที่ใช้ power meter ไปนานๆเขาดูแค่ค่า IF เขาก็จะรู้แหละว่าการปั่นของข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยหนักเบาขนาดไหนค่าตัวสุดท้ายครับ Training Stress Score TSS ตัวนี้เป็นค่าคะแนนในการซ้อมของเรานะครับว่ามันทำให้เราล้าขนาดไหนนะครับตัวนี้มีความสำคัญเวลาเดี๋ยวอีกหน่อยพอเราซ้อมแอดวานซ์ไปเรื่อยๆ TSS สำคัญมากนะครับ TSS สำคัญมากพูดง่ายๆนะครับพูดง่ายๆในตำราฝรั่งเขาบอกมาจากการเก็บสถิติคนที่ติดโพเดียมนะครับคนที่ติดโพเดียมซ้อม TSS ปีละประมาณ 30,000 ขึ้นไปนะครับ 30,000 ขึ้นไปคราวนี้เราก็ลองมาเฉลี่ยสมมุติว่าแค่50สัปดาห์ต่อปีที่เราซ้อมนะครับก็หมายความว่า TSS เฉลี่ยต่อสัปดาห์ก็คือประมาณ600 TSS ต่อสัปดาห์เฉลี่ยนะครับอาจจะมีมากมีน้อยแต่เฉลี่ยแล้วแหละนะ50สัปดาห์ที่เราซ้อมเนี่ยเฉลี่ยสัปดาห์ละ600นะครับเวลาเราใช้ power meter ไปนานๆถ้าเราสังเกตค่านี้บ่อยๆเราก็จะพบว่าเวลาที่เราปั่นหนักปั่นเบาระยะเวลาสั้นระยะเวลายาวค่า TSS ก็จะต่างกันแล้วเวลาเราสังเกตไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าวันนี้ฉันปั่น100 TSS เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยเราก็จะรู้ตัวของเราเองนะครับแล้วก็พอไปนานๆเราเห็นค่าของคนอื่นเราก็จะรู้เลยว่างานนี้เขาหนักหรือเขาเบานะครับแต่อันนั้นมันเรื่องของคนอื่นแต่เรื่องของเราอีกหน่อยเราจะใช้ค่า TSS เป็นการกำหนดการซ้อมนะครับในการซ้อมโดยปกติเขาก็จะใช้เวลาใช่ไหมครับวันนี้คุณไปปั่นนะ2ชั่วโมงคุณไปปั่น3ชั่วโมง4ชั่วโมงอันนั้นคือการซ้อมแบบซ้อมโดยที่ไม่ได้ใช้ power meter แต่คนที่เขาซ้อมด้วย power meter เราคุยกันว่าวันนี้เราจะซ้อมที่ TSS เท่าไหร่อันนี้เราจะเฉพาะเจาะจงได้มากกว่าโอเคครับมีค่าโน่นค่านี่มากมายฟังแล้วจะงงแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็หมั่นสังเกตข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับเราก็ไม่ต้องงงครับเพราะว่าเราจะชินไปกับมันแล้วเราก็จะรู้เองนะครับว่าเวลาที่เราไปปั่นแล้วได้ค่าโน้นค่านี้มาเท่าไหร่เราจะทำให้เราสนุกกับการซ้อมมากขึ้นเราจะได้เห็นในเรื่องของพัฒนาการของเราทำให้เราซ้อมอย่างมีเป้าหมายชัดเจนนะครับว่าวันนี้เราไปปั่นเพื่ออะไรเราจะปั่นแค่ไหนเราจะปั่นเท่าไหร่แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำให้เราสามารถหาจุดซ้อมที่พอดีนะครับจุดซ้อมที่พอดีสำหรับตัวเราเองได้เพราะว่าการซ้อมบอกแล้วครับต้องซ้อมให้พอดีนะครับซ้อมมากไปก็โอเวอร์เทรนซ้อมน้อยไปก็อันเดอร์เทรนไม่ได้ตามผลที่เราต้องการนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ชอบกดถูกใจนะครับอยากติดตามอยากเป็นขาแรงกด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ